ม่วนหมานฟิล์มเต็มใจเสนอเป็นอย่างยิ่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 งมันมากค่ะร้านขึ้นเขาไข่ด้วยนะครับโอ้โหอย่าได้บอกเลยเขย่ากันตลอดเรากำลังจะไปเขาไข่ด้วยกันนะครับโอ้โหตอนนี้รถสุดยอดจริงๆเลยโอ้โหมันจะดีเลยขนาดนี้โอ้โหมาทางนู้นครับโอ้ บอกเขาไข่ด้วย โอ้ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาไข่นุ้ยนะคะ จังหวัด พังงาค่ะ ว้าว ดูความสวยงามนะครับ ก็เป็นเวิ้งงามๆนะครับ แล้วก็มีดวงอาทิตย์กำลังจะตกน้ำนะครับ ที่บริเวณอ่าวพังงา ลันจันทรีโอ้โหสุดยอดครับที่นี่เราจะนอนคืนนี้กันนะครับกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ที่บ้านในหมอกชิลมากเลยนะครับกับบรรยากาศยามค่ำคืนมื้อนี้บรรยากาศเราสุดยอดเลยสุดยอดไหมครับคนนั้นครับ ค่ะ หน้ามืดเลยครับ หน้ามืดหิวข้าวค่ะ
Official ครับเข้าไปวันนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะครับ อยู่เขาไข่นุย